สั่งได้นะครับไทยเดียวเดิมนี้ย้อยเวลีดูดิเชียร์Kopi, oh yes, but okay. Oh, what's that? Soya sauce? Soya sauce? Okay. Samani, my change please. My change please. Thank you. Scorpion. Kabira. This one, my food today. Okay. Scorpion. This is Scorpion. ตัวนี้50ตัวนี้30รวมเลยได้เพราะตัวนี้มันโลละ500แพง
ไม่ใช่เป็นมาเลยไม่ใช่มาเลยพวกพูด
ไม่กินสองคนอ่ะสามวันนะ banana ห้ากับ39ไหมอ่ะ39ว้าวไม่เอาไทยคนไทยคนมากอ้าวไม่ได้ถ่ายไว้เดี๋ยวเขามาพูดเราตลาดสดไปแล้วสีไหนสวยที่ได้ทำไหนหรอนี่อย่าจะว่า39เนี่ย only this one pastana okay 1 kilo only yeah good rice 1 kilo only okay thank you Thank you. Bye. Okay, close. Okay, bye bye. No. Garlic bread. Get your garlic toast. Very tasty. Garlic bread. Bangkok. Get garlic bread. Garlic. ถ่ายต้องมายืนฝั่งนี้ คนถ่ายรูปอะต้องมายืนตรงนี้ แล้วคนเนี้ยต้องไปหันหน้ามาดิ